รักเมื่อลืมตาเกิดขึ้นมามีบุพการีที่รักและเฝ้าดูแลแม้เวลาผ่านแปรแต่รักยังคงไม่เสื่อมคลายช่างเป็นความโชคดีนักที่ได้รับความรักอันแท้จริงและรักแรกที่ได้รับรู้คือรักกตัญญูความรู้สึกถึงสุขทุกข์ของพ่อแม่ถึงแม้เราอาจเพลิดเพลินหรือละเลยไปบ้างแต่ความเชื่อมโยงของรักนั้นยังคงอยู่เพราะเราตระหนักรู้ได้ว่ารักนี้คือความงดงามคือธรรมชาติในตัวเราแม้เวลาจะเปลี่ยนผันไปแต่ไม่อาจแปรเปลี่ยนสัจธรรมที่เชื่อมโยงความรักของกันและกันให้ดำรงอยู่อย่างเข้าถึงรักแท้รักที่สร้างจักรวาลแห่งเรารักแห่งเมตตาธรรมน้อมนำไปสู่การรู้จักให้ซึ่งกันและกัน